สวัสดีครับผมพัฒนันท์ช่อง Tech Adopt นะครับเจอกันอีกครั้งกับคลิปนี้นะครับห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดคลิปนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงเข้าใจผิดนะครับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Windows Server 2022 ว่ามันมีแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับไลเซนส์ของ Windows Server 2022นะไลเซนส์ของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็จะมีไลเซนส์ส่วนหนึ่งที่เป็นฝั่งสิทธิ์การใช้งานนะครับสิทธิ์ในการ access Windows Server ที่เขาเรียกว่า CAL นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจในคลิปนี้ก็คือเราจะคุยกันเรื่องแล้วถ้าสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมขององค์กรเราใช้พวก virtual machine ล่ะเราจะต้องคำนึงถึงเรื่อง license จะต้องซื้อยังไงซื้อแบบไหนโอเคไหมครับนี่แหละคือความน่าสนใจของคลิปนี้พร้อมหรือยังครับนะครับถ้าพร้อมเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยและแน่นอนว่าก่อนเข้าสู่นะครับเนื้อหานะครับฝากพวกเราที่เข้ามาดูกันอยู่แล้วเข้ามาดูใหม่นะครับให้พวกเราช่วยกันกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและฝากกดไลค์ใต้คลิปนี้นะครับด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้มีพลังในการที่จะมาทำคลิปอะไรพวกนี้ให้กับเพื่อนๆได้สม่ำเสมอนะครับตอนนี้ช่อง Tech Adopt ก็มุ่งหน้าเข้าสู่ 10,000 subscriber นะครับก็ตอนนี้เรามีสัก 3,000 กว่าแล้วต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วย subscribe แล้วก็เชื่อว่าพวกเราจะได้ประโยชน์กันอย่างแน่นอนนะครับนอกจากการ subscribe แล้วช่อง Tech Adopt ยังมีช่องทางในการสนับสนุนช่องก็คือการจอยเป็น membership นะครับซึ่งก็อันนี้คือ membership ต่อเดือนมีเราแฟนพันธ์แท้มี Tech Adopt สาวก Tech Adopt แล้วก็มี VVIP ก็แบบนี้สามารถเข้ามาฟังได้ครับทำไมพวกเราถึงอยากจะมาสนับสนุนนะครับก็แน่นอนว่าผมก็ได้เล่าให้ฟังว่าปรัชญาแนวคิดของเราทำช่อง Tech Adopt คืออะไรยังไงอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะเข้ามากดไลค์กด Subscribe ได้ไม่พอถ้าเห็นประโยชน์ในสิ่งที่ผมทำร่วมสนับสนุนนะครับก็กดที่จอยได้เลย Membership ก็เสนอหัวข้ออะไรต่างๆให้คุยให้ฟังหรืออะไรพวกนี้ทางเราก็จะเป็นคนที่จะ response เร็วกว่านะครับการคอมเมนต์ทั่วๆไปนะโอเคครับตอนนี้เราก็มี362วิดีโอแล้วนะครับเป็นช่องที่มีคลิปค่อนข้างเยอะทำเรื่อยๆนะครับทำเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการทำ lab hand on นั้นผมก็ยังทำอยู่นะครับก็สลับมาบ้างนะครับ lab hand on หรือทำ lab ให้ดูเนี่ยอาจต้องใช้เวลาเยอะพอใช้เวลาเยอะก็จะเตรียมตัวนานดังนั้นความรู้บางอันที่สามารถคุยให้ฟังและก็นำไปประยุกต์ใช้ได้เลยเนี่ยผมก็คิดว่าก็เป็นประโยชน์เหมือนกันอย่างเช่นหัวข้อนี้แหละนะครับโอเคนะช่วงบ่ายวันนี้ที่เชียงใหม่ฝนตกนะครับตกค่อนข้างแรงเลยตกหนักนะครับในเมืองตกหนักนะครับสักน่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกนะครับแล้วก็หายไปเลยอุณหภูมิก็ลดลงมาพอสมควรเย็นสบายช่วงนี้ที่เชียงใหม่น่าเที่ยวนะครับนอกจากเราจะเที่ยวหน้าหนาวช่วงนี้ก็น่าเที่ยวเขียวขจีนะครับเขียวขจีโอเคลงรายละเอียดสักทีนะครับจะสังเกตว่าด้านหน้าเนี่ยมีข้อมูลของ Windows Server 2022 3 Edition ได้แก่ Essential Standard Data Center นี่แหละเราจะมาคุยกัน3ส่วนนี่แหละให้ฟังเริ่มต้นกันเลยนะฮะอันดับแรกเลย Windows Server 2022 Essential มีด้วยเหรอครับคุณลักษณ์นะครับมีฮะมีมันเหมาะสำหรับองค์กรขนาดเล็ก Essential Edition เหมาะสำหรับองค์กรขนาดเล็กนะครับและมันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเวลาซื้อเนี่ยมันจะซื้อได้แค่รูปแบบที่ชื่อว่า ROK นี่ครับ ROK นะรูปแบบ ROK Reseller Option Kit นะครับเวลาซื้อมันจะมากับเซิร์ฟเวอร์อย่างเช่นเราซื้อเซิร์ฟเวอร์เดลนะครับมันจะมีพาร์ท ROK ของเซิร์ฟเวอร์ซึ่ง ROK มันจะบันเดิลติดกับแบรนด์เวนเดอร์เลยนะครับถ้าบันเดิลถ้าเป็น ROK ของ Dell ในนั้นก็จะถูกบิวเรื่องของไดรเวอร์อะไรมา Compact Dell นะครับถ้าของ Lenovo ก็ Compact Lenovo Lock BIOS อะไรว่าไป
จะไปข้ามแบรนด์ไม่ได้นะไลเซนส์พวกนี้นะครับแต่เอาไปลงบน virtual machine ได้ไหมน่าจะได้นะครับ ขอโทษทีนะครับก็เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กยังไงอันที่หนึ่งเลยนะครับองค์กรนั้นเนี่ยจะต้องมี user เนี่ยไม่เกินสัก25 คน25 คนในที่นี้หมายความว่าถ้าจะใช้ Windows Server 2022 Essential เป็น Active Directory เป็น Active Directory Active Directory ที่โปรโมทขึ้นมานั้นนะบน Windows Server Essential เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดคือเราจะสร้าง user ได้แค่25 user เท่านั้นเกินนั้นได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้และก็มีข้อจำกัดคือคอมพิวเตอร์ที่จะมาจอยโดเมนนะครับไม่เกิน50 เครื่องไม่เกิน50 เครื่องหมายความว่า50 เครื่องเนี่ยคนที่จะวนใช้งานต้องมีแค่25 คนนะครับถ้าองค์กรของเรามี1 เครื่อง1 คนอยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะใช้งานได้25 คน25 เครื่องส่วนเครื่องที่เหลืออีก25 เครื่องถ้ามีอยู่ก็ต้องเอา user 25 คนไปล็อกอินซ้ำๆไว้ถ้าจะแอพพลายใช้งานนะครับถามว่าอาจจะไม่คุ้มหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับองค์กรขนาดเล็กไม่เกิน25 user โอเคไหมนะครับและเซิร์ฟเวอร์ที่เราซื้อมาเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นเนี่ย CPU มันจะต้องไม่เกิน1 CPU 1 CPU จะต้องไม่เกิน10 คอร์มันมีข้อจำกัดเยอะเหลือเกินพูดง่ายนึกถึงเซิร์ฟเวอร์ตัวเล็กๆนะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวเล็กๆที่เป็นทาวเวอร์นะครับ1 CPU หรือแลกเซิร์ฟเวอร์1 CPU นะครับที่เป็น Intel Xeon Silver ตระกูลเริ่มต้นInitial ที่มันขึ้นด้วยต้นด้วย W 1235 1240อะไรก็ว่านไปนั่นน่ะไอ้พวกนั้นน่ะมันคอน้อยนะครับหรือ Silver ตัว Initial นะครับที่มี8 คอหรือ10 คออย่างเงี้ยได้อยู่นะขายเฉพาะรูปแบบ ROK ไม่มี OEM จะซื้อแผ่น OEM มาไม่ได้ข้อดีของมันในขณะที่มันมีข้อจำกัดก็ดีอยู่คือไม่ต้องซื้อแคลนะครับไม่ต้องซื้อแคลเหมือนตัวใหญ่กว่าที่เป็น Standard หรือ Data Center นะไม่ต้องซื้อนะครับนะอันนี้คือข้อดีแต่มันมีข้อจำกัดไงเพราะมันเป็น Edition สำหรับองค์กรขนาดเล็กหรือสาขานะครับสามารถทำโปรโมท Domain Controller ได้นะรุ่นนี้แต่ทำตัวให้เป็น additional domain ไม่ได้หมายความว่าคุณซื้อรุ่นนี้ไปคุณไม่มี additional domain หมดสิทธิ์ดังนั้นจะต้องเข้าใจก่อนซื้อไม่ใช่ว่าเห็นราคามันถูกแล้วซื้อเลยโดยที่ไม่เข้าใจว่ามันมีข้อดีข้อจำกัดข้อย่อยอะไรโอเคไหมครับซึ่งผมก็ได้คุยให้ฟังในคลิปนี้แหละพวกคุณจะได้ไว้แบบนี้ก็พอได้อย่างนั้นนะซื้อด้วยความเข้าใจโอเคไหมฮะจะได้ไม่พลาดแล้วต้องซื้อใหม่ทีหลังนะขอจิบชาไปด้วยนะครับนะพอดีคอแห้งนะผมก็จะมีเพื่อนๆอาจจะมีถ้วยชาผมก็จะมีชาแบบนี้ติดห้องทำงานไว้นะครับชงชาแล้วก็จิบนะครับจะได้ลื่นคอขออนุญาตนะฮะมันมีข้อด้อยอย่างหนึ่งนะคือนะครับเครื่องนี้ Essential Edition เนี่ยไม่สามารถทำตัวเป็น Terminal Service Server ได้หรือ Remote Desktop Server Remote Desktop Service นั่นแหละทำ RDSไม่ได้ทำ RDS Server ไม่ได้นะครับถ้าคุณจะให้เครื่องนี้ให้บริการ Terminal Server คุณก็ต้องซื้อ Edition ที่เป็น Standard ขึ้นไปนะโอเคไหมฮะ Standard ขึ้นไปนะครับอันนี้นะพอทราบแล้วก็จะได้รู้ว่าตอนซื้อแบบไหนดีนะครับพอไปตรวจสอบเป็น Essential ติดกับเซิร์ฟเวอร์มาไม่โอเคถ้าองค์กรของคุณเป็นองค์กรที่มี User เยอะๆโอเคไหม next นะครับต่อไปนะ Windows Server 2022 Standard Edition อันนี้ใครๆก็รู้จักเนาะนะครับเพราะว่าเวลาเราซื้อไลเซนส์ของ Windows Server โดยมากก็เริ่มต้นจาก Standard Edition เป็นธรรมชาติธรรมดานะครับ
ยอดนิยมสำหรับธุรกิจขนาดจริงๆเล็กกลางใหญ่ก็ได้หมดแหละนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยบอกว่ามี25 user นะครับ50เครื่องคอมพิวเตอร์หรืออะไรเงี้ยสามารถซื้อ Standard Edition ได้เลยไหมได้เลยราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่พอซื้อ Standard Edition มาใช้งานนะครับแน่นอน Standard Edition ไม่ล็อกจำนวน user บน Active Directory คุณทำเครื่องเซิร์ฟเวอร์ให้เป็น Domain Controller คุณสามารถใช้ license ของ Windows Server Standard เนี่ยสามารถทำ additional domain ได้ essential ทำไม่ได้โอเคไหมฮะสามารถทำตัวเป็น terminal service server ได้หรือ RDS server ได้นะครับทำได้นะครับวิธีซื้อคุณซื้อเป็น OEM ก็ได้คุณซื้อเป็น ROK ติดมากับเซิร์ฟเวอร์ก็ได้แต่ต้องขึ้นอยู่กับบริบทนะครับนะถ้าคุณใช้เครื่องแบบ on premise นะ1เครื่องแล้วลง Windows ทับไปเลยนะอันนั้นคุณจะซื้อเป็น OEM หรือ ROK แต่ถ้าเครื่องของคุณในองค์กรของคุณเนี่ยเป็นลักษณะที่เป็นสภาพแวดล้อมที่เป็น Hyper-V หรือเป็น Virtual Machine ที่อยู่บน VMware คุณจะต้องซื้อเป็นแบบ CSP หรือ Open License สมัยก่อนเนี่ยเป็น Open License สมัยนี้วิธีการซื้อคือ CSP น่าจะย่อมาจาก Cloud Service Provider เป็นรูปแบบการซื้อแบบใหม่นะครับแต่มันไม่ใช่ซื้อแบบ Subscription นะ CSP คือรูปแบบการซื้อ CSP แต่ก่อนคือ Open License ถ้าย้อนกลับไปในยุคที่เราซื้อแบบ Open License พอซื้อเสร็จเราจะได้ Agreement นะครับ License Number Authority Number ในเอกสารที่เขาส่งของคุณเนี่ยอย่างผมขายให้ลูกค้าผมก็จะมีเอกสารแผ่นหนึ่งให้ลูกค้ามันจะมี Authority Number License Number ลูกค้าก็เอาไปกรอกบนระบบตัวเองหลังๆมาไม่ต้องกรอกด้วยซ้ำพอซื้อปุ๊บมันจะ activate เข้าไปใน portal เลยนะครับแล้วก็ agreement ตรงนี้แหละเป็นหลักฐานในการส่งมอบ license โอเคไหมฮะเนาะแล้วเวลาใช้แอดมินขององค์กรก็จะใช้อีเมลกลางขององค์กรเราแหละล็อกอินเข้าไปยัง Open License Service Center เพื่อเข้าไปทำอะไรเข้าไปดู agreement ต่างๆถ้าเราซื้อ license แบบ OEM หรือ ROK เราจะ control เรื่อง license ภายในองค์กรยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ซื้อแบบ Open License จะดีที่สุดหลายๆคนก็จะรู้เพราะอะไรเราล็อกอินเข้าไป Open License Service Center ได้เลยนะครับ OLP น่าจะเป็น Open License Program รูปแบบการซื้อแบบนี้แบบ Open License แต่เมื่อ2ปีหรือปีกว่าผมจำไม่ได้แน่นอนรูปแบบการซื้อแบบ Open และล็อกอินเข้าไปใช้ Open License Service Center Microsoft เขายุติบริการนี้ยุติหมายความว่าไม่มีรูปแบบและก็ไม่ได้ใช้ Open License Service Center แล้วแต่ Open License Service Center ที่ล็อกออนเข้าไปบน Portal นั่นน่ะที่เข้าไปดาวน์โหลด ISO ไฟล์ดาวน์โหลด License Key นั่นน่ะอันนั้นยังใช้งานได้เขาเปลี่ยนมาใช้ CSP Cloud Service Provider พอเปลี่ยนมาบน CSP สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนเลยก็คือรูปแบบการซื้อก็จะเป็น CSP แบบที่1อันที่2ต่อมาคือ Portal ที่เข้าไปล็อกอินใช้งาน License กับดาวน์โหลด ISO ไฟล์และดู Agreement จะไม่ใช่ Open License Service Center แบบเดิมคุณก็ต้องจำรหัสผ่านในการเข้า Open License Service Center ในยุค 2-3 ปีที่ผ่านมาก็นะครับอาจจะไปดาวน์โหลด License Export ออกมาเป็น CSV ไฟล์แล้วก็ Agreement เก็บไว้ก็ดีผมไม่แน่ใจว่าในอนาคต Microsoft เขาจะยุติการเข้าถึงตรงนั้นเมื่อไหร่ไม่ทราบผมไม่ทราบนะครับพอเป็น CSP รูปแบบการซื้อ CSP ถ้าคุณยังไม่มี tenant นะให้ดูนะครับเขาเรียกว่าเวลาคุณจะซื้อ license ที่เป็น CSP คุณจะต้องมี tenant เขาเรียกว่า Microsoft CSP tenant นะครับลูกค้าที่ไม่เคยใช้พวกตระกูล Office 365 หรือ Cloud Microsoft มาก่อนคุณจะไม่มี tenant คุณจะต้องมีการเตรียมชื่อสมมุติว่าคุณจะซื้อ license เนี่ยเขาจะให้คุณตั้งชื่อนะครับ tenant ของคุณและชื่อ tenant ของคุณมันจะตามด้วย .on microsoft
.com ใครก็ตามนะครับมันจะตามด้วย นะครับเพราะงั้นด้านหน้าอย่างเช่นจำนวนที่คุณต้องเตรียมชื่อคือ3ชื่อเพื่อทำการโหลดนะครับยกตัวอย่างบริษัท ABC จำกัดเนี่ยนะครับเขาตั้งชื่อ3ชื่อ abcts. จะสังเกตไหมเทนนั้นมันจะมี abcts. ตามด้วยอันนี้ suffix ใช่ไหมตามด้วย domain .onmicrosoft.com ชื่อที่2 abc365.onmicrosoft.com abctshq.onmicrosoft.com ตั้งไป3ชื่อจริงๆเนี่ยเขาก็จะดูแหละว่ามันมีปัญหากับชื่อพวกนี้หรือเปล่านะครับถ้าชื่อไม่มีปัญหาคุณก็จะได้ abcts เนี่ย .onmicrosoft.com เป็นชื่อ tenant ชื่อแรกที่คุณตั้งหมายความว่าเป็นชื่อแรกที่คุณอยากจะได้อยากจะใช้ถ้าไม่ติดอะไรคุณจะได้ abcts.onmicrosoft.com พอผ่านการตั้งชื่อ tenant เสร็จกด next นะครับพอดีไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูนะคุณก็ตั้งชื่อว่า user เนี่ยจะมี user อะไรที่เป็น admin ของ CSP portal ของ tenant นี้นะครับสมมุติผมใส่ administrator ก็จะเป็น administrator at abcts.onmicrosoft.com ก็ให้ใส่พาสเวิร์ดคุณต้องจำ user และพาสเวิร์ดนี้ไว้เพราะมันจะเข้าสู่ในการบริหารจัดการ tenant ของคุณพอคุณทำเสร็จคุณนะครับพอ distributor ทำเสร็จคุณก็จะมี tenant เป็น abcts.onmicrosoft.com ครั้งหน้าคุณจะซื้อไลเซนส์เพิ่มใช่ไหมเขาจะถาม tenant คุณคราวนี้คุณมีแล้วคุณก็แจ้งไปว่า abcts.onmicrosoft.com จบแล้วเห็นไหมครับ distributor ก็จะไปโหลดไลเซนส์ยัดเข้าไปยัง tenant ของคุณนะครับมันก็จะโผล่อีเมลก็จะส่งแจ้งมาที่แอดมินนะครับพอเข้าใจเนาะผมคิดว่าน่าจะอธิบายเคลียร์ตรงนี้นะครับนะต่อ Windows Server 2022 Standard Edition เวลาที่เราซื้อเสร็จคุณจะต้องซื้อ CAL Essential ไม่ต้องซื้อใช่ไหม Standard Edition ต้องซื้อ CAL มันย่อมาจาก Client Access License เนี่ยตัวเนี้ยCAL นะครับรูปแบบของ CAL มันมีอยู่2อย่างแบบที่1คือ User CAL แบบที่2คือ Device CAL เดี๋ยวผมจะอธิบายด้านหลังรอฟังนะด้านหลังอันนี้ต้องซื้อเสมอซื้อ License Windows Server เสร็จคุณจะต้องซื้อ CAL ถ้าไม่นะครับการซื้อ CAL ซื้อขั้นต่ำ5 CAL ในครั้งแรกกติกาคือ5 CAL ครั้งต่อไปภายในไม่เกิน2 ปีซื้อทีละ1 2 3ได้เลยนะครับคำว่าซื้อขั้นต่ำ5 CAL นะครับไม่ได้หมายความว่าคุณต้องซื้อขั้นต่ำ5 CAL หลักการซื้อจริงๆเขามีวิธีการดูว่าคุณจะซื้อตามนะครับ User CAL 5 CAL 6 CAL 7 CAL 8 CAL 10 CAL หรือ Device CAL กี่ไลเซนส์กันแน่มีวิธีนับเดี๋ยวด้านหลังคลิปนี้ผมจะบอกนะครับ Windows Server 2022 Standard Edition นะครับมันจะมีรูปแบบการซื้อไลเซนส์โดยบังคับนะครับเป็น Windows Server 2022 Standard 16 License Core นะครับ16 Core License ไม่ใช่16 License Core 16 Core License 16 Core per License เขาจะบังคับซื้อนะครับมินิมัมเลยนะครับคุณใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่1 CPU มี12 คอ10 คอคุณก็ต้องซื้อมินิมัม16 คอไลเซนส์สิทธิ์ของ16 คอไลเซนส์เวลาเราซื้อเนี่ยมันจะได้สิทธิ์การใช้ VM 2 Instance หรือ2 VM ตามจำนวนคอที่ได้รับอนุญาตคุณซื้อ16 คอคุณก็ใช้ได้ไม่เกิน16 คอโอเคไหมครับนั่นแหละคุณก็ใช้ได้ไม่เกิน16 คอนะ Windows Server 2 Standard Edition จะทำอย่างนั้นจะใช้งานอย่างนั้นนะครับ
ถ้าคำถามคือถ้าคุณมี20 VM ทำไงคุณก็จะต้องซื้อ License Standard 16 License Core มาได้2 VM ถูกไหมครับคุณมี20 VM คุณก็ต้องซื้อ10 License คุณลองเอาไปคูณดู10 License ของ16 License per Core มันจะต้องจ่ายกี่ตังค์โอเคไหมครับคุณต้องทำอย่างนั้นนะครับเพราะมันมีกฎบังคับตรงนี้ด้วยนะตามจำนวนคอที่รับอนุญาตนี่ฮะเขาบอกว่าสามารถเพิ่ม VM ได้โดยการซื้อคอให้ครบตามจำนวนของโปรเซสเซอร์ที่มีอยู่นะครับอันนี้คือตัวอย่าง Windows Server 2022นี่ครับ Standard Edition เขามีแบบ2 Core License ซื้อ1 License cover 2 Core เขาบอกมินิมัมขั้นต่ำแบบนี้จะต้องซื้อ8 License ก็คือ16 Core ต่อ License ถ้าคุณจะอย่างนั้นคุณซื้อแบบนี้จะดีกว่าเนี่ยถ้าครั้งแรกคุณต้องซื้อแบบ16 Core License Pack โอเคไหมครับเนี่ย16 Core License Pack นะครับแต่ถ้าคุณมี4 VM Gate คุณต้องซื้ออันนี้2 License นะครับเนี่ยคุณต้องการใช้2 VM Instance ไม่พอคุณจะใช้3คุณก็ต้องซื้ออันนี้2 License เพราะมันรองรับ4ใช่ไหมครับเนี่ยในกรณีที่เป็น Virtual Environment VM Guest นะแต่ถ้าคุณใช้ CPU แบบ Physical คุณก็ซื้อบวกไปเลยสมมติคุณเซิร์ฟเวอร์ของคุณมีนะครับมี10 คอคุณก็ซื้อแบบนี้10 คอแต่คุณต้องซื้อ8อยู่ดีนะขั้นต่ำ8ก็คือ16 License Core ถ้าคุณซื้อ2 คอ per License Pack ถ้าคุณมี1 CPU 12 คอคุณก็ต้องซื้อ2 คอ License คูณ8 License เพราะมันมินิมัมอย่างน้อย16 คอ License นะครับทางอันนี้ง่ายๆนะครับต่อมาครับ Windows Server 2022 Data Center Edition Data Center Edition แน่นอนว่ามันมีฟีเจอร์มันมีอะไรต่างๆที่มันเหนือกว่า Standard นะครับหรือคล้ายๆกัน Standard กับ Data Center ในแง่ของฟีเจอร์มันอาจจะแตกต่างกันในรายละเอียดยิบย่อยมากอันที่หนึ่งเลยอย่างเช่นนะครับ Data Center เนี่ยมันจะเหมาะกับการทำเนี่ยพวก SCI นะครับพวก SCI เหตุผลเพราะว่า SCI เนี่ยมันมีการอย่างน้อยต้องมี3 โหนด 2-3 โหนดใช่ไหมครับแล้วมันต้องย้ายเครื่องไปย้ายเครื่องมาใช่ไหมครับไลเซนส์ประเภทนี้มันเป็นไลเซนส์ Data Center เมื่อซื้อมาเนี่ยเขาจะซื้อตามจำนวนคอของโหนดที่เป็น Physical Node อย่างเช่นเรามีเซิร์ฟเวอร์3 โหนดให้ทำ SCI หรือทำ VMware Cluster ก็ได้เรามี3 โหนด3 โหนดนี้ VM Gate มันจะไหลไปไหนก็ได้พอเป็นแบบนี้อย่าง Standard Edition เรามี3 โหนดเราต้องซื้อไลเซนส์แต่ละโหนดนะให้ cover จำนวนคอเพราะงั้นถ้าใช้แบบนั้นมันจะแพงกว่าเลยนะครับมันจะแพงกว่านะ Standard ก็เหมือนกับว่าคุณไม่ต้องย้ายไปไหนเพราะมันเหมือนกับยึดติดกับ CPU core socket core ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นคลัสเตอร์มันก็ยังพออลุ่มอล่วยกันในเชิงไลเซนส์ของ Microsoft นะครับผมจะพูดอย่างนี้ได้ไหมไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่าโอเคนะครับในขณะที่มันอยู่เซิร์ฟเวอร์กอไก่ขอไข่คอควายนะครับมันก็จะอยู่ในการซื้อไลเซนส์ครอบเวลาคุณครอบคุณต้องครอบทั้ง3 โหนดมันถึงจะเสมือนว่ามันย้ายไปเซิร์ฟเวอร์1 2 3ก็ได้อย่างเช่นแต่ละโหนดมี CPU 16 คอคุณก็ซื้อนะครับ cover นะครับถ้าคุณเป็น VM environment เครื่องที่1นะครับคุณมี10 VM คุณก็ซื้อไลเซนส์ที่เป็น16 ไลเซนส์ core 5 ไลเซนส์ cover server ที่1 cover server ที่2ก็10 ไลเซนส์ server เครื่องที่3ก็10
ไลเซนส์รวมกันซื้อ30นะมันถึงจะเหมือนกับว่ามันไหลไปไหลมาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้ถ้ามีเพิ่มมากกว่านั้นคุณก็ต้องซื้อเพิ่มถ้าคุณทำระบบคลัสเตอร์คุณก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับต่อให้คุณต้องการเพิ่ม2แต่มันมี3โหนดคุณก็ต้องมี3ไลเซนส์นั่นสแตนดาร์ดแต่ Data Center มันต่างกันตรงที่สมมติคุณมี3โหนดเหมือนกันโหนดและ CPU เหมือนกันคุณซื้อ Data Center License เลยครอบ Data Center License มันไม่จำกัดจำนวน VM Gate คุณซื้อแค่ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่1 16 License Core ใช่ไหมครับเซิร์ฟเวอร์คุณอาจจะมี20 Core คุณก็ซื้อ16แล้วก็ซื้อแบบ2 License 2 Core License 2 Core License เพิ่มเข้าไปให้เข้ากับจำนวน Coreไอเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้คุณจะมีเป็น100 VM Gate ถ้ามันรับไหวก็ทำได้เซิร์ฟเวอร์ที่2เซิร์ฟเวอร์ที่3คุณก็ซื้อแบบเดียวกันไลเซนส์ก็แบบเดียวกันเพราะมันจะต้องย้ายไปย้ายมาแต่มันมีข้อดีคือหลังจากนั้นพอคุณจะเพิ่มจำนวน VM Gate มันถูกล็อกโดยจำนวน Core License ที่อยู่บนแต่ละเครื่องแล้วเรียบร้อยคุณไม่ต้องซื้อเพิ่มอันนั้นมันเหมาะสำหรับนะครับองค์กรเรามีหลายๆ VM Gate ผมว่า40-50เนี่ยน่าจะซื้อ Data Center ได้แล้วจริงๆ30ก็น่าจะซื้อ Data Center Edition จะคุ้มกว่าประหยัดตังค์กว่าถ้า VM จะเยอะขึ้นนะถ้าจะซื้อเนี่ยคุณสามารถซื้อได้แบบทั้ง OEM ROK ผ่าน CSP โปรแกรมนั่นแหละปัจจุบันพอเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องซื้อ User Cal หรือ Device Cal แยกนะครับต้องแยก Windows Server เวลาซื้อจะต้องซื้อคู่กับ Cal เสมอยกเว้นคุณซื้อ Cal เยอะๆอยู่แล้วนะครับ User Cal ของคุณเพียงพอ Device Cal ของคุณเพียงพอก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ไม่ว่ากันแต่มันต้องครบถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆมันต้องครบนะครับถ้าเจอตรวจจะได้ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหานะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่า Windows Server 2022 ในสภาพแวดล้อมที่เป็น VM อันนี้ยกตัวอย่างเนี่ยโทษทีนะคุณมีสิทธิ์ใช้ในรูปแบบถ้าเป็น Standard Edition ในสภาพแวดล้อมที่เป็น VM นะครับได้2เครื่อง16 Core License มีสิทธิ์ใช้ได้2เครื่องหรือ2 Instance ในสภาพแวดล้อม Virtual Environment โอเคไหมครับหากคุณติดตั้งมากกว่า2เครื่อง2 VM คุณจะต้องทำการสั่งซื้อลิขสิทธิ์การใช้งานนะครับ Core ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์แบบ10 Core คุณก็จำเป็นจะต้องซื้อ Windows Server 2022 Standard แบบ16 Core License 1 License เพื่อใช้งานในสภาพแวดล้อม VM นะได้2 VM นะครับถ้าคุณต้องการนะครับสร้าง VM ที่3ในแง่ของลิขสิทธิ์การใช้งานนะครับ3หรือ4คุณจำเป็นจะต้องซื้อ Windows 2022 Windows Server 2022 Standard แบบ16 Core ต่อ License เนี่ยอีก1เป็น2ก็คือต้องซื้อ2 License ถึงจะ cover การใช้งาน4 Instance หรือ4 VM Guest โอเคไหมครับพอคุณมี VM เยอะขึ้นนะครับอันนี้แค่พูดถึง1เครื่องนะถ้าระบบคุณเป็นคลัสเตอร์คุณจะต้องซื้อ2 4 6สมมติมี3โหนดต้องซื้อ2 4 6เพราะว่ามันสามารถไหลไปไหนก็ได้เข้าใจใช่ไหมครับพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยคุณก็ต้องดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเวลาเขาจะซื้อเนี่ยวิธีการง่ายๆคือคุณมีกี่เซิร์ฟเวอร์เขาเอาคอมานับรวมกันอย่าไปดูแค่เซิร์ฟเวอร์เดียวนะคุณต้องไม่ดูเซิร์ฟเวอร์เดียวคุณเอาคอของเซิร์ฟเวอร์ทั้งคอทั้ง CPU มันกี่ CPU เอาคอมารวมกันพอเอาคอมารวมกันแล้วเอามาหาร16มันจะได้ไลเซนส์ที่จะซื้ออย่างถูกต้องนะครับ1ไลเซนส์เนี่ยคุณมีสิทธิ์ใช้2 Virtual Machine คุณจะรู้เลยทันทีว่าคุณจะต้องซื้อเท่าไหร่และไปคูณเป็นจำนวนเงินโอเคไหมครับพอคุณเป็นจำนวนเงิน
คุณก็ไปเทียบกับการที่คุณจะไปซื้อแบบ Data Center Edition เริ่มต้นData Center Edition มันแพงกว่าอยู่แล้วแต่ถึงจุดหนึ่ง Data Center ซื้อแพงก็จริงแต่มันจบจำนวน VM Gate เพิ่มขึ้นมันไม่ต้องซื้อเพิ่มแต่ Standard Edition มันถูกกว่าจริงแต่1 Ryzen 16 Core Ryzen เนี่ยมันได้แค่2ถ้าเมื่อไหร่คุณเพิ่ม Virtual Machine Gate เยอะขึ้นคุณก็ต้องซื้อทวีคูณเยอะขึ้นคุณมี3โหนดคุณก็ต้องซื้อเพิ่มทั้ง3โหนดนั่นแหละไปเปรียบเทียบดูว่าจะซื้อแบบไหนกันแน่ที่หลายๆคนไม่เข้าใจก็เป็นเพราะอาจจะสับสนอันนี้คือข้อมูลที่เอามาฝากนะครับคุณสามารถซื้อซ้ำได้ทุกๆ2 VM ที่เพิ่มขึ้นแต่ถ้านะครับคุณมีความต้องการใช้งาน VM จำนวนมากแนะนำให้ใช้ Windows Server 2022 Data Center ซึ่งอนุญาตให้สร้าง VM ไม่จำกัดภายใต้การซื้อ Ryzen Core Cover 1 เครื่อง2 เครื่อง3 เครื่องแล้วแต่ในสภาพแวดล้อมของเรานะอันนี้พูดถึงแต่ละเครื่องนะครับถ้าคุณมีนะครับ30 VM ถ้าคุณซื้อแบบ Data Center คุณไม่ต้องมานั่งคิดแล้วว่า1 Ryzen มัน cover ได้แค่2 VM ไม่ใช่คุณต้องไปนับ Core บนเซิร์ฟเวอร์แทนคุณมี3เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ละเครื่องเซิร์ฟเวอร์ละ CPU สมมติเอาง่ายๆคุณมี3เซิร์ฟเวอร์ละ CPU ละ16 Core คุณก็ซื้อ Data Center แบบ16 Core Ryzen 3 Ryzen มันก็จะ cover ทั้งหมด3โหนด VM แต่ละโหนดที่คุณจะไปสร้างคุณสามารถสร้างได้อย่างไม่จำกัดภายใต้คำว่าทรัพยากร CPU Memory Disk ที่คุณมีอยู่นั่นแหละความหมายนะครับเข้าใจใช่ไหมครับโอเคเนาะถ้าใครไม่เข้าใจงงก็อาจจะถามใต้คลิปนี้ได้นะครับการซื้อ Data Center จะถูกกว่าไหมมันจะถูกกว่าเมื่อคุณมี VM เยอะๆแล้วคุณเริ่มซื้อ Standard แล้วเยอะขึ้นทุกครั้งต้องซื้อกลายเป็นว่าพอ VM Gate เยอะขึ้นผมจำไม่ได้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะ25 VM Gate 30 VM Gate อะไรพวกนี้ต้องมาคอมเพลว่าถ้า25 VM Gate กับที่ซื้อแบบ Standard กับ Data Center แกปมันต่างกันไหมต้องคอมเพลแบบนี้ถ้าคุณคอมเพลได้จะเห็นตัวเลขคุณก็จะได้ตัดสินใจนะครับผมแนะนำว่าคุณควรจะวิเคราะห์จำนวน VM Gate ที่มันจะมีในระบบคุณก่อนเพราะไม่งั้นถ้าคุณไปซื้อ Standard คุณซื้อไปสุดท้ายคุณมาซื้อ Data Center แล้วมาครอบไอ้ Standard ที่ซื้อก่อนหน้ามันดูจะไม่มีคุณค่ามันถูกหักไปเลยเข้าใจใช่ไหมครับนะขึ้นอยู่กับจำนวน VM ไปลองผมจะไม่บอกว่าจำนวนเท่าไหร่คุณไปชั่งน้ำหนักดูนะครับคุณเปรียบเทียบคุณซื้อ20 Ryzen VM cover 3 โหนดกับคุณซื้อแบบ Data Center ไปเทียบกันดูนะครับ Cal เนี่ยจะพูดในสไลด์นี้เลย Client Access License วงเล็บ Cal ที่ทราบกันดีคือมี Cal ที่เป็น User Cal กับ Device Cal นั่นแหละมันเอา Cal เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ที่จะระบุในการเข้าถึง Windows Server ของคุณจะให้สิทธิ์เป็นแบบ Device หรือให้สิทธิ์เป็นแบบ User อันนี้มันก็ได้นะครับได้ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนอธิบทนิดนึงนะฮะได้ทั้งหมดนะครับแต่มันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่นณปัจจุบันเราซื้อ Windows 2022 Cal ที่เราจะซื้อก็จะต้องเป็น Cal Windows 2022 Cal ของ Windows Server 2022 จะ cover Blackbird ไปใช้ได้กับ 2019 2016 ได้แต่ในปีหน้ามี Windows Server 2024 ถ้าคุณจะซื้อนะครับ Cal 2024 จะไม่สามารถเอามาใช้โทษที Cal ของ 2022 ที่คุณมีณตอนนี้คุณจะเอาไปใช้กับ 2024 ไม่ได้
คุณจะต้องซื้อแคลของ 2024 Windows Server 2024 สมมตินะอันนี้มันยังไม่มีจริงหรอก 2024 คุณต้องซื้อแคลของ 2024 แต่แคลของ 2024 จะ cover backward กลับมาสำหรับ 2022 นะครับคุณจะซื้อแค่ Windows Server License 2024 ไม่ได้แล้วไม่ซื้อแคลโอเคไหมนะคุณก็ต้องดูว่าเครื่องนั้นน่ะมันจะต้องมีการ access กี่แคลก็ว่านไปโอเคไหมครับนะถ้าคุณจะใช้ Remote Desktop Service Cal มันจะเป็น Cal แยกออกมานะเนี่ย RDS Cal ปกติคุณซื้อ Windows Server License Standard กับ Data Center คุณจะต้องซื้อ Cal ใช่ไหมครับ User Cal หรือ Device Cal แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณมีความต้องการที่จะใช้ Remote Desktop Server ใน Application Mode ที่เป็น RDS Cal เนี่ยคุณจะต้องซื้อแยกเพิ่มออกมาคือเครื่อง Server Standard Edition หรือ Data Center Edition เนี่ยมันสามารถทำตัวเองเป็น Domain Controller ก็ได้เป็น Web Server ก็ได้เป็น File Server ก็ได้และเป็น Terminal Server ก็ได้เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณใช้ Terminal Server อยากจะให้ User Remote Session มาหลายๆ User เพื่อมาใช้ Application Mode ต่างๆนะครับหรือเป็นแบบ BDI อะไรก็ว่าไปที่เป็นของ Microsoft นะคุณก็ต้องซื้อ Cal ที่เป็น RDS Cal เพิ่มแม้คุณมี Cal ของ Windows Server อยู่แล้วมันคนละเรื่องกันนะคุณต้องซื้อเพิ่มในโหมด RDS นะครับ Device Cal เวลานับสังเกตดูรูปนะครับ2เซิร์ฟเวอร์เวลาซื้อเขาจะดูว่าแล้วในองค์กรของเรามีคอมพิวเตอร์กี่ไลเซนส์จากตัวอย่างจะสังเกตว่านะครับ1 device multiple user นะครับมีโน้ตบุ๊กจะสังเกตนะในองค์กรต่างมันจะมีจุดบางจุดนะที่มี1เครื่องเข้าวนเป็นกะเช้ากะบ่ายกะเย็นกะดึกไอ้แบบนี้1เครื่อง multiple user ปรากฏว่าในองค์กรเราเนี่ยถ้าเป็นนับดีๆเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะน้อยกว่าจำนวนของ user ไอ้แบบนี้นะครับไอ้แบบนี้หลายๆองค์กรจะซื้อเป็นแบบ device cal เรามาดูอีกถ้าเป็น user cal เขาจะนับนี้ครับเซิร์ฟเวอร์มันมีกี่เครื่องก็แล้วแต่เราซื้อ cal เนี่ยเขาจะบอกว่า1 user เนี่ย multiple device 1 user อาจจะมีหลายๆ device 1 user สมัยนี้เนี่ยเขามีแท็บเล็ตเขามีโมบายโฟนเขามีโน้ตบุ๊กเขามี PC ไอ้1 user เนี่ยไม่ไปนับจำนวนคอมพิวเตอร์ในองค์กรไปล็อกอินที่ไหนก็ได้แต่จะนับเป็น1 user เรียกว่า user cal เนี่ยสังเกตนะครับ per user ก็คือเขาสังเกตไหมเซิร์ฟเวอร์มี2ตัวก็ว่าไปเวลาซื้อ cal นับตามจำนวน user เลย user มีในองค์กรเรามีกี่คนซื้อตาม user เพราะถ้ากำหนดนะครับองค์กรลักษณะนี้คือองค์กร1 user เนี่ย access ได้ทั้งโทรศัพท์ทั้งแท็บเล็ตทั้งคอมพิวเตอร์ทั้ง PC กลับบ้านก็เปิดเครื่องมาล็อกอินอีกเครื่องหนึ่งก็ยังได้เข้ามาอย่างเงี้ยเหมาะที่จะซื้อแบบ user cal นะครับแต่ไอ้พวก device cal คือนะครับ1เครื่องเป็นกะเนี่ย1เครื่องเป็นกะ1เครื่องรองรับ user ได้หลายคนแต่ละคนล็อกอินก็มีโปรไฟล์ของตัวเองใช่ไหมนั่นแหละอันนี้เหมาะสำหรับซื้อแบบจำนวนแบบ device cal เนี่ยวิธีในการพิจารณาว่าจะซื้อ cal แบบไหนดีนะอันนี้เป็นเทคนิคนะที่จะต้องดูนะครับซ้ายมือเนี่ยนะครับ your company started out looking like this นะครับ more user than device ถ้ามี user มากกว่า device คอมพิวเตอร์มี3เครื่อง user เยอะนะครับพวกเนี้ยนะครับ user มีให้ตายยังไงก็มีใช้3เครื่องนี่แหละวิธีการแบบนี้คือจะสังเกตได้ว่าถ้าคุณซื้อตามจำนวน device cal ถ้าคุณซื้อตามจำนวน device cal คุณจะซื้อแค่3ไลเซนส์เท่านั้นถ้าคุณไม่มีเหตุนะว่า1คนเนี่ยมันใช้หลายๆอุปกรณ์ซีนาริโอนี้คือนะครับ user หลายคนนะครับ1 2 3 4 5อันนี้มี5 user 5 user เนี่ยเขาวนกันใช้เครื่องที่1 2 3บ้างวนไปวนมาแบบนี้จำนวนไหนน้อยกว่าซื้อแบบนั้นก็คือซื้อแบบ device cal นะ
และฟังก์ชันงานก็ต้องได้ด้วยนะแบบนี้ซื้อแบบ device cal ต้องเลือกแบบใดแบบหนึ่งนะองค์กรของคุณไป device cal แล้วคุณก็จะต้องไป device cal ตลอดมันจะสลับมานี่มันจะสับสนเลยนะ agreement นี้นะครับต่อมานะครับด้านขวามือด้านขวามือเนี่ยเวลาเขาดูเขาบอกว่าเนี่ย more device than user นะครับมี device มากกว่า user นะมี device มากกว่า user หรือกลับกันคือ1 user เนี่ยคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเขาก็ใช้โน้ตบุ๊กเขาก็ใช้ยังมาล็อกอินด้วยมือถือเพื่อใช้ผ่านมือถืออีกผ่าน iPad ผ่านแท็บเล็ตอีกซึ่งซีนาริโอของการใช้งานหลายๆองค์กรเป็นแบบนี้นะครับอย่างองค์กรผมก็เหมือนกันหนึ่งคนเนี่ยใช้ผ่านมือถือใช้ผ่านโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็อาจจะใช้ผ่าน PC 1 คน1 user เนี่ยใช้หลายอุปกรณ์อย่างเงี้ยเวลาซื้อตามจำนวน user เพราะถ้าซื้อตามจำนวนอุปกรณ์1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้าซื้อตามจำนวนอุปกรณ์ในเคสนี้คุณจะต้องซื้อ9 license มันแพงกว่ามันต้องซื้อเยอะกว่าเพราะงั้นคุณก็ซื้อตามจำนวน user คุณจะได้ซื้อแค่3 user cal แค่นั้นเองด้านซ้ายมือถ้าคุณมีซีนาริโอแบบนี้คุณดันไปซื้อ user cal คุณจะได้ซื้อ5แพงกว่าซื้อแบบ device cal แน่นอนเพราะ device cal มันมีแค่3 user cal มันมีตั้ง6ด้วยซ้ำโทษทีนะนับหลุด6เห็นไหมครับเพราะว่าเราพอจะเข้าใจใช่ไหมครับนะครับนะแต่องค์กรหลายๆองค์กรณปัจจุบันจะไม่ใช่แบบ1คอมพิวเตอร์ล็อกอินหลายๆคนไม่ใช่ละอาจจะมีบ้างนะครับแต่มันก็ต้องตัดสินใจเพราะงั้นต้องไปดูว่าองค์กรของแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับการซื้อไลเซนส์รูปแบบไหนนะครับอันไหนน้อยกว่าซื้อแบบนั้นโอเคไหมครับมันจะทำให้เราลดคอสตามนี่แหละ presentation นี่แหละนะอันนี้ก็เป็นความรู้ที่เอามาฝากเอาไปใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับและหลายคนที่ยังไม่ชัวร์เนี่ยดูคลิปนี้ไปก็คุณก็จะได้ความรู้ที่ถูกต้องละเอาไปพิจารณาในการที่จะเลือกซื้อ License Middle Server แบบไหนดีนะ License Middle Server ถ้าซื้อในสภาพแวดล้อมที่เป็น Virtual Machine ต้องคิดแบบไหนนะคิดยังไงนะถ้าซื้อ Cal ต้องคิดยังไงนะไอ้คลิปนี้ครบเลยนะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับเมื่อได้ประโยชน์แล้วก็มากดจอยนะครับเพื่อสนับสนุนช่อง Tech Adopt มีหัวข้ออะไรที่อยากจะรู้ลึกๆและถ้าคิดว่าอธิบายเข้าใจดีก็ฝากกดไลค์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยว่าโอเคนะดีมากเลยครับอาจารย์หลายๆคนชอบเรียกพี่อาจารย์นะครับพี่พัฒนาชื่อเล่นพี่รักนะครับพวกเราเรียกชื่อพี่เล่นได้รักเราเรือไม่ไก่กอไก่สมรสีนะสามารถคุยกันชื่อนี้ได้เลยไม่มีปัญหาแต่ผมอาจจะติดแนะนำตัวพัฒนาช่อง Tech Adopt นะครับก็เรียกผมรักได้รักษานั่นแหละรักนะครับในคลิปนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับพวกเราครับโอเคฮะสวัสดีครับ